ดังว่าได้ยินมาพวกอยู่มอทั้งไม่ได้หน่อยเงานอนด้วยสิเลยมันคือเบิ่งวิเกละครนี่ตอนนี้ก็ตั้งอกตั้งใจได้พิจารณาเบิ่งเรื่องของตัวเองการปฏิบัติมาในระยะเข้าพรรษามาเกือบสิ้นไปแล้วเหลืออีก10 กว่ามื้อเท่านั้นเอามาวัดมีส่วนได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือบ่ได้อันใดต้องพิจารณาเบิ่งมาปฏิบัติธรรม7 วันเดือนหนึ่งหรือ3 เดือนอันนี้มันมีส่วนได้หรือบ่ได้ต้องพิจารณาดูให้ดีแต่ว่าการพิจารณาหาสิพิจารณามุมใดแค่ใดพิจารณาเบิ่งจิตใจตัวเองนั่นแหละตัวธรรมะเป็นเครื่องฝึกหัดอบรมจิตใจจิตใจเฮาดีขึ้นผู้เคยสิมัวเมาลุ่มหลงในการอาชีพต่างๆจนลืมตัวโดยบ่ได้คำนึงถึงศีลธรรมนี่จิตใจเฮามีส่วนที่เบาบางลดละลงหน่อยหลายเพียงใดแค่ใดหนักไปในด้านใดคือจิตใจของคนเราโดยมากมันต้องหนักอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่โดยมากก็หนักในการทำมาอาชีพโดยลืมในด้านภายในการทำมาอาชีพก็เพิ่งเข้าใจว่าเป็นเครื่องโดยเฉพาะเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆสิ่งเหล่านั้นก็เพื่อมาบำรุงเลี้ยงร่างกายก่อนนี่แหละคือตัวของเฮาที่เฮาถือกันตามประเพณีโลกแต่เลี้ยงมาแล้วมันก็เป็นไปตามวิสัยของเขาเรียกว่าวิสัยของสังขารเมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนได้ทำกลางผลสุดท้ายก็แตกดับนี่เป็นลักษณะประจำแต่ส่วนสิได้นำมาได้บัดถ้าแตกดับไปแล้วบ่มีบ่ได้หรือตามที่มองเห็นด้วยสายตาเราต้องคำนึงถึงในด้านภายในคือจิตใจของแต่ละท่านแต่ละคนว่าจิตใจเฮาเบาบางไปหน่อยหลายเพียงใดแค่ใดมีความสดชื่นเบิกบานแค่ใดหรือมีความวุ่นวายมืดมนดนตการจิตใจขุ่นมัวเพียงใดเรื่องจิตใจนี้เป็นตัวใหญ่ตัวสำคัญในชีวิตของคนแต่ละคนฉะนั้นในธรรมะปัญจกาว่าถ้าผู้ใดจิตใจวุ่นวายขัดข้องหรือขุ่นมัวแล้วหนทางที่จะต้องไปก็คือทางทุกขติถ้าจิตใจเฮาเกิดความบริสุทธิ์พุทธผ่องลดละสิ่งต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่มาพัวพันอยู่ในจิตใจให้เบาบางลงไปแล้วมีความสุขมากแต่ก็จะต้องไปสู่สุคติคือความสุขอันนี้หลักธรรมะเพิ่นสอนไว้ตั้งหลายพันปีมาแล้วนี่ ฉะนั้นการมาปฏิบัติธรรมมันก็ต้องมาสำรวจเบิ่งตรวจตาเบิ่งจิตใจของตัวเองในข้าวมาหรือวันใดบ่มาหรือคุกคีอยู่กับเรื่องเลยแต่ตามธรรมดามันก็ต้องมีแหละเรื่องคุกคีกับการงานอาชีพต่างๆแหละถ้าเพื่อจะมีอาชีพชนิดใดแต่ก็ทำเป็นระยะแบ่งเวลาไว้ก็ยังได้เวลาทำจิตใจให้เกิดความบริสุทธิ์ให้เกิดความสบายก็ให้แบ่งไว้มีแต่แฟนมืดมนดนตการอยู่ตลอดการตลอดเวลาก็เรียกว่าคุณมั่วอยู่ตลอดเวลาเลยว่ามีความสุขก็มนว่าทุกข์ว่ายากแบบนั้นวิธีนี้ร้อยอันพันอย่างตัวของคนเฮาตัวใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นตัวสำคัญก็คือจิตใจถ้าจิตใจออกจากกลางแล้วร่างกายจะไม่มีความหมายอย่างหนึ่งลมบ่เดินค
เข้าไปแล้วว่าออกมาแล้วว่าเข้าธาตุก้อนนี้ก็ยึดว่าเลยก็แตกสลายไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไปเรื่องของจิตใจมันก็ไปตามเรื่องซึ่งเขาเดี๋ยวลบมาได้แค่ได้ขนาดใดก็จะต้องไปตามหน้าที่ของตัวเองอันนั้นเป็นผลในด้านภายในในด้านธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์พลมีพระมหากรุณาเมตตาได้หลวงต้องการอยากให้คนรู้สึกตนรักตนเมตตาตนสงสารตนก็คือให้ประพฤติปฏิบัติเอาคิดใจตัวเองเนี่ยให้เป็นศีลเป็นธรรมให้มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ให้มีรักคิดรักใจเมื่อเป็นคนจิตใจลองร้อยโดยว่าหายึดหลักว่าได้พระพุทธองค์พระองค์ได้เคยประพฤติปฏิบัติมาแล้วเคยได้รู้ได้เห็นมาแล้วว่ามันสิสักแต่ว่ารู้ได้เห็นไปนำว่าสร้างบาปมันได้บาปจังได๋สร้างบุญมันได้บุญจังได๋รสชาติของบาปของบุญเพิ่นสังเกตเบิ่งรสชาติของมันหมดแล้วบาปตั้งแต่ขั้นต่ำตลอดขั้นกลางขั้นสูงว่ามีโทษมากน้อยต่ำสูงแค่ใดเพิ่นรู้ชัดหมดแล้วเพิ่นได้ลองมึงชิมรสนั่นแล้ววันส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลมีรสชาติอร่อยสดชื่นเบิกบานแค่ไหนเพิ่นก็ได้ดูดดื่มรสชาติแล้วนั้นมาแล้วสำหรับผู้ที่บ่ฮู้จักเรื่องก่อนปล่อยไปตามยถากรรมไปเลยเกิดพระมหากรุณาเมตตาอันใหญ่หลวงได้มาประทานธรรมะให้แก่บรรดาสัตว์โลกคือตัวไปหมดทั้งโลกไม่ว่าแต่โลกมาโดยเท่าเทวโลกพรหมโลกตลอดจนถึงอรูปภพเรื่อยไปจนถึงโลกุตตรโลกคือพระนิพพานเป็นผู้เป็นพุทธเจ้าเป็นเจ้าแห่งความรู้ตามหลักความเป็นจริงโดยสมมติไม่รู้ซื่อบรรดาชาวโลกผู้ที่มีศรัทธาก็มาเขียนตำรับตำราแต่งไว้เป็นพระไตรปิฎกตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ความจริงคำสั่งคำสอนของพระองค์มากกว่านั้นจะเคยเท่าแต่ปณมาพอประมาณมาขอละเอียดยิบกว่านั้นมอบให้ผู้ประพฤติปฏิบัติเป็นผู้ค้นคว้าพิจารณาเบิ่งออกเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของเฮาเด้แต่เรื่องในด้านภายนอกนี่เรื่องอุปโภคบริโภคไม่เลี้ยงธาตุขันธ์นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ก็จำเป็นจะต้องทำแต่พยายามทำในทางที่เป็นสัมมาชีพอย่าเน้นหนักไปในด้านมิจฉาชีพซึ่งมันเป็นบาปเป็นกรรมบาปมีบุญมีจริงจังซึ่งพระพุทธองค์เพิ่นพิจารณาเบิ่งแล้วนรกนี่สวรรค์นี่เทวโลกพรหมโลกนี่โลกุตตรโลกมีหมดที่เพิ่นสอนไว้เป็นหน้าที่ของเฮาที่จะนำจิตใจของเฮาให้ไปสู่ความสุขก็ต้องการความสุขแต่แล้วก็ยังวนมาทุกข์แล้วเพิ่นหนีจากทุกข์ว่าเป็นมีบางคนทุกข์คือใส่สุขคือใส่เพราะอยู่ในใจตัวเข้าไปของมันนี่ฉะนั้นการมาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องสำรวจตรวจตาเบิ่งตัวเบิ่งคิดใจตัวเองมันขัดข้องอยู่ส่วนไหนมันอะไรเป็นอุปสรรคอันไหนมันถ้ามายุ่งให้เยอะนี่สิ่งใดพอลดพอละพอสละดอกก็ค่อยๆสละดอกให้มันเบาให้มันบางในส่วนภายนอกแต่ส่วนภายในให้เฮาพยายามเล็งเขาเพราะว่าชีวิตเท่านี้มันก็ว่านานเท่าไหร่แล้วสมมุติก็100 กว่าปีนี่ก็ไปยากแล้วแต่พอว่าถึงแล้วมันหลายวิ่งเต้นแต่หากะวัตถุภายนอกจนลืมข้าวไปแล้วบ่ได้คำนึงถึงจิตใจตัวเองร่างกายก่อนนี่มันเป็นดินน้ำไฟลมมันเป็นของโลกใส่มานานเลยมันก็ซึกหรอไปเป็นตามเรื่องมันแหละมันธรรมะของพระพุทธองค์เพิ่นชี้สัตว์ลงไปในด้านจิตใจของเฮาแต่ละคนมันก็มีอยู่หมดแสดงรูปในวิธีใดก็อ่านได้คำว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นรู้ชัดหมดได้ทั้งทางนอกทางในคือเพิ่นสอนไว้แต่โดยมากบางคนก็บ่ใครอยากเชื่อได้ยินแต่
ได้เข้าไปสั่นละถ้าหาเข้าได้ประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นในตัวของเขาเองอันนี้มันจะเชื่อคักดีเพราะของทุกอย่างมันก็มาร่วมอยู่ในคิดใจแต่ว่าไม่คิดใจก็ไม่รู้จักอย่างเนี่ยว่านรกอยู่มุมใดแค่ไหนมีรสชาติจังไดสวรรค์เป็นรูปใดวิธีใดของเรานี่ว่ามันเป็นโกหกว่ามันเป็นเบาเพื่อคู่คนเบาเพื่อนำคนเดียวให้เกิดวิสัทธาดิมันเป็นของมีจริงประจำโลกมาจากอะไรกับอะไรกันเนี่ยแต่ว่าเขาว่าเห็นเขาว่าคล้ายๆก็ว่าบ่มีหรือบ่เชื่อไปเชื่อเอาแนวสิเห็นง่ายๆเลยนะเป็นคนมักง่ายอยู่แต่เก่าแล้วมาขอกับพัดวันประกันพงมือนี่ทำแบบนี้คนมือหลังจะคอยลดละแบบทันพิธีนี่เลยหาทางออกเรื่อยไป เรื่องอำนาจไฟซ้ำถึงมันดึงกดทวงคิดใจของคนให้ล่องต่ำเนี่ยมันหลายส่วนที่เอาขึ้นสูงเนี่ยอยากยากเลยคล้ายๆกับว่าน้ำว่ามีเขื่อนว่ามีฝายหรือว่ามีสิ่งที่กดใดมันกดดันเลยมันบ่อยู่เลยมันก็ไปทำข้างต่ำมาได้ไปว่าน้ำธรรมดามันก็ไหลไปสู่ที่ต่ำน้ำใจเฮาคือกันไม่ใช่อยากไปทางต่ำเลยถ้าต้องการจะให้ขึ้นสูงก็ต้องมีเขื่อนมียังกั้นไว้หรือมีผนังใหญ่ๆไว้เขื่อนกั้นจิตใจคืออย่างตามหลักมันก็สอนไม่แล้วขั้นต้นสติก็ระลึกรู้อยู่ในจิตใจนั่นแหละจิตใจมันรู้อยู่มันรู้ว่าจักเหลืองมันมีความระลึกรู้สติคือความระลึกรู้ซึ่งมีอยู่ในตัวของเฮาแต่ละคนถ้าขาดสติแล้วก็เรียกว่าเป็นโรคประสาทหรือเป็นบ้าเป็นยังไงที่เฮาป้องกันเราเพราะเฮาเป็นบ้าหูจะปวดหูจะแขนหูจะเก็บจะปวดหูจะห่อนจะกินนึงอันนี้ก็เรียกว่ามีสติแต่ว่าอยากให้มีสติมากไปกว่านั้นอีกอย่างมหาสติท่านสอนไว้ให้รู้อยู่ในกายรู้อยู่ในเวทนาให้รู้อยู่ในธรรมรู้อยู่ในจิตรู้อยู่ทุกระยะกายมันยังร่างกายเขาเนี่ยไม่ต้องหาไปทรงอย่างอื่นแล้วคนบรรลุอยู่ในตัวเจ้าของเนี่ยเอาแต่เรื่องภายนอกแต่มาบอกเรื่องไม่มีสาระประโยชน์เรื่องที่คิดใจที่ไปติดไปของไปวุ่นไปไหว้ลำโพงทรงหน้าทรงหลังวิ่งเต้นรอบขอบเขาจักรวาลเอาเรื่องเก่าๆแก่ๆมาว่าเอาเรื่องมาหันไปถึงมาว่าสิอยู่ในปัจจุบันอายุหน่อยนิดเดียวเท่านั้นเมื่อทำอย่างหนึ่งใจคิดไปอีกอย่างหนึ่งปากว่าอย่างหนึ่งใจคิดไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้เรียกว่ากายกับใจการกระทำกับจิตใจเรียกว่าเข้ากันธรรมดาธรรมะของพระพุทธองค์เพิ่นว่าให้กายใจมันอยู่กับกายเวทนาที่เกิดขึ้นการเจ็บการห่อนการหนาวอย่างต่างๆเป็นไปตามมายาสละทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ให้รู้อยู่ในสิ่งอันนี้ไปรู้แล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์จังหรอกรู้อยู่ดีกว่าทำทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเขาก็ให้รู้อยู่ในจิตใจจิตก็รู้อยู่ในจิตคนให้รู้นี่ความรู้คือให้ตั้งสติไว้ในสิ่งเหล่านี้คือร่างกายเวทนาคิดทำนี่เป็นการฝึกหัดสติให้แก่ข้าถ้าเข้าตั้งอยู่นานๆแล้วอาการของจิตที่ส่องหน้าส่องหลังไปตามสัญญาอารมณ์พุ่งซ่านรำคาญไปเรานั่นมันก็จะหมดไปคอยลดละไปนั่นจิตใจห้าก่อนคอยหดตัวเข้ามาสู้ตัวเจ้าของคล้ายๆก็ว่าเป็นการดึงความรู้ทั้งหลายแหละให้มาร่วมอยู่ในจุดเดียวคือคิดใจของเขามาร่วมได้สักครั้งสองครั้งเขาจะเห็นรสชาติของคิดใจถึงมันว่างจากอารมณ์ต่างๆมีความสดชื่นเบิกบานขึ้นมามีการพิษปกติขึ้นหมดถ้าผู้ใดว่าเคยเป็นถ้าผู้ใดเคยเป็นมาแล้วก็มันคอยแก้ข้าขึ้นไปนั่นใจโยกับกายกับเวทนากับจิตกับธรรมเนี่ยมันก็คือกันมันคือมันส่งออกไปทางนอกมาโยกับกายเวทนาคิดธรรมเนี่ยคิดเป็นจิตใจที่มีสติครอบครองดูแล
สิไปทางดีของจักไปทางบ่ดีก็เขาก็ว่าให้ไปคล้ายๆกับว่าเรือมันมีไม้พายเรือเล็กเรือใหญ่ก็มีหางเสือถ้าว่ามีเนี่ยมันนี่กดดันไว้แหละมันว่าไปตามเป้าหมายที่เขาต้องการเดี๋ยวก็โค้งล่าโค้งพินไปตามเรื่องโดนหันโดนนี่ไป นี่พระพุทธองค์พระเจ้าว่าให้มีสติครอบครองอยู่ได้กายเวทนาคิดธรรมคือตัวของเขาเนี่ยอยู่นานๆเขาก็ดึงความรู้เข้ามาจนร่วมได้ร่วมแล้วก็มองเห็นในด้านภายในแหละทีนี้อย่างนี้เขามีอยู่ตาเนื้อตานอกเห็นอยู่ในเรื่องภายนอกแต่มองเข้าไปทางในว่าหัวใจเป็นในตัวไหนในเรื่องของคิดใจนั่นแหละปัญหามันก็โบยักเรื่องหล่นบางคนเดี๋ยวนี้มาเฉยๆยังมาเกิดแต่ก่อนว่าท่านมาเกิดไปเกิดอยู่มุมไหนแค่ไหนได้สร้างบุญน้อยมากกำสูงมาได้จะมาเกิดเพียงนี้ผู้ดีก็เฮานี่ก็หลายผู้ขี้ร้ายก็เฮาก็มีผู้เสมอเฮานี่ก็มีแต่ยังต่างกันอันนี้พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเป็นคนขั้วรู้เรื่องหมดแต่ละคนที่มาเฮาก็ว่าวาสนาว่าบารมีว่านั่นว่านี่ไปตามเรื่องมันน่ะแต่แล้วมันต้องมีสาเหตุอย่างผู้ที่เกิดขึ้นมาอย่างทั้งนอกๆที่เฮามองเห็นร่างกายว่าสมประกอบอาการ32ก็บ่ครบมีหูก็ใส่หูบ่ได้มีตาก็ใส่ตาบ่ได้มีร่างกายก็ใส่ร่างกายบ่ได้มูเพิ่นเดินตัวเพิ่นข้านเราหรือย่างขาเดียว2 ขามันยังบ่ได้อันมื้อนี้ก็เรียกว่าแม้แต่ร่างกายก็ยังผิดแปลกไปจากมนุษย์เฮาแต่เขาก็บ่ต้องการจะเป็นแต่มันเกิดขึ้นมามันเป็นโลดสิไปตับนี้สิโทษบิดามารดาก็บ่ได้พวกนั้นเขาก็เพิ่นก็บ่อยากเป็นเลยหรอกบ่อยากให้เป็นแต่เรื่องของกรรมซึ่งเขาได้กระทำมาแต่ผู้ใดก็ชาติเขาหนหลังจากชาติพบมาแล้วเศษของกรรมได้แทรกเข้ามาเป็นคนหูหนวกตาบอดแขนขาขาดโรคไข้ไข้เจ็บนานาประการเกิดเจ็บหายตายง่ายตายมาจะได้ขั้นกระไรเยอะเป็นคำของผู้นั้นเองเนี่ยซึ่งผู้นั้นได้ทำไปแล้วพ่อแม่ก็ไม่อยากให้เป็นคนอื่นเขาก็ไม่อยากให้เป็นเนื่องจากเหตุคือการกระทำในด้านไฟพอดีแต่ผู้ใดก็ไม่ต้องการแต่ยังทำอยู่ว่าเท่าคล้ายๆกับพวกแมลงเมามันบินเข้าไฟมันจะว่ามันห่อนก็ไปอยู่นะปีกล้นบางทีก็ตายข้าไฟก็มีแต่หันไปกันยุ่งนั่นคือไม่รู้เลยเนี่ยไปสั่งแต่บาปแต่กรรมทับถมเจ้าของในเรื่องของมันนี่มองเห็นได้ชัดแล้วมองโดยตาเนื้อเนี่ยทั้งนอกแต่ผู้เป็นมีร่างกายสดสวยงดงามนี่ปราศจากโรคไข้ไข้เจ็บมีพญาเฉลียวฉลาดรอบรู้เกิดในฐานะสั้นสูงก็ยังเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ยังเกิดมาในกองเงินกองทองก็บ่รู้อย่างผมก็เลยหายยังมากไม่บางคนก็เกิดมาในฐานะที่เรียกว่าขาดแค้นทุกข์ยากลำบากกรรมนาประการไปแล้วเกิดชิบหายตายง่ายรถส้นกันรถเครื่องบินตกเองนาประการเรื่องของกรรมทั้งเพศแบบนี้แต่ว่าเขาทำไปแล้วเขาแล้วไปเขาไม่ได้คิดถึงเนี่ยมันจะให้มากแค่ไหนขนาดไหนพวกจะเรื่องแต่พระพุทธองค์พระรู้ชัดมาหมดพระจะได้สอนให้แค่บรรดาชาวโลกจนเกิดเขียนมาเป็นพระไตรปิฎกไว้พอเข้าผู้ที่เกิดสมาผู้ที่อยากทุกข์อยากยากอยากคดไม่ได้อยากเกิดความสุขความเจริญอย่างแต่ว่าสิไปแก้บันเดินแก้อะไรกับมาแก้คิดใจต้นเหตุใจมายุคิดกับคิดใจจะมาหาเหตุต่อไปมันเป็นปัจจัยต่อไปหรอกเหตุปัจจโยมาหาเหตุใจจะถือกับยุกับใจไปนรกไปสวรรค์ไปนิพพานไปพบมาโลกเอาลูกประพรมไปจากใจในทั้งนั้นคนจะค่อยมาให้แก้ตัวนี้แก้ใจเข้าไปของมันเอาจะไปมุ่งในแก้เลยนาตาผู้สนใจเอาใจใส่เสื้อมันในหลักธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์จริงจังการทำได้เพราะไม่เหลือวิสัยเพราะมันจะทำได้ในสมัยครั้งพุทธกาล
สมัยเฮาเนี่ยก็มีอาการครบครันบริบูรณ์หมดอาการ32นี่ผู้หญิงผู้ชายเยอะกันล่ะผู้น้อยผู้ใหญ่ซ้ำกันอายุหน่อยอายุหลายพ่อๆกันหมดความรู้สึกคิดนึกเคียงกันพ่อๆกันนั่นแหละแต่สำคัญมาใจตัวนี้ที่บ่ใครเราคือบ่ใครเสือฟังได้อยู่ไปฟังเทศว่าไปวัดไปว่าเพราะฉะนั้นก็ว่าไปเอาบุญจักอยู่ไสล่ะบุญหั่นไปอยู่ซื่อๆพอมุมขึ้นไปก็มีบางคนแต่ว่าสิไปเอาบุญหรือว่าฟังเทศก็ฟังเอาบุญแบบนั้นเรียกว่าบ่คำนึงถึงเหตุผลบุญมันสิเกิดขึ้นได้โดยวิธีใดเฮาก็ต้องมาค้นคิดพิจารณาเบิ่งวิธีแบบทั้งรัดง่ายๆที่สุดคือวิธีฝึกหัดอบรมจิตใจอันอย่างที่ว่ามาแล้วแต่เฮาสิอยากทำบุญสุนทานหน่อยๆหลายๆก็ทำบ่ได้มันก็คล้ายๆของอยู่กับการทำอาชีพส่วนการประพฤติปฏิบัติด้านจิตใจนี่ทำได้เต็มแบบเลยเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายว่างลงอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าเฮ็ดค่อยๆมันบ่ค่อยอยากไปเพราะมันเคยพอแห้งเคยตัวพอแห้งแล้วเคยมาว่ามันจะชาตินี่อาจสิหลายชาติหลายภพมาก็ได้ต้องฝึกหัดเสียงแห้งนะฝึกหัดหน่อยๆบ่ได้ก็ต้องค่อยแก้ขึ้นไปเรื่อยๆจนกลัวมันสิเป็นนั่นแหละยกตัวอย่างการรักษาศีลอันนี้พอเป็นพิธีเลยสิเป็นศีล5ก็ดีศีล8ก็ดีไปขอจากพระไปสมาทานจากเป็นปานาทินากาเมมุสาสุรากับศีล8ก็เพิ่มไปอีกศีล10ก็เพิ่มไปอีกอันนี้มันซื้อมันขอกฎมันเรียกว่ามันตัวจริงนี่เป็นข้อห้ามคือจังกฎหมายเป็นมาตรานั้นมาตรานี้ถ้าหากเข้าว่าประพฤติปฏิบัตินั้นไม่ได้แล้วมันสิเราจะควบมันได้หรอกต้องลงมือประพฤติปฏิบัติแก้อาการของกายวาจาใจห้ามบ่ให้ถลำไปในด้านฝ่ายต่ำมันเพิ่นหามไว้พอกดแล้วก็ให้มันอยู่ก็เรียกว่าเป็นการฝึกหัดจิตใจถ้าผู้ใดปล่อยลวงไปเอาตามอำเภอใจเจ้าของเราตามสัญญาอารมณ์มันก็บ่จักกันได้ไปได้โดยมากผู้ที่รักษาศีล5ได้เนี่ยโอ้ยหายากอยู่นี่เพราะว่าแต่ฆราวาสญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์ก็รักษายากเลยบางคนรักษาบ่ได้ยักตู่มาแล้วว่าเป็นพระศีล5ก็บ่มีเลยนี่อยู่แล้วเป็นบางตู่มันจะเป็นโดยการปฏิบัติในการปฏิบัติธรรมแต่มีการเอาละเอาเปรียบมีการพูดเพื่อเชื่อพูดเลวไหลอย่างนั้นมันก็ว่าเป็นศีลแหละว่าสื่อสัตย์สุจริตเป็นจังให้แสดงอาบัติเทศนาบัติกันอยู่ทุกครึ่งเดือนรับรองว่ามันเทศนาบัติว่ามันสิลดละอาบัติเนี่ยสิ่งที่เป็นกรรมมันก็เป็นกรรมคือเขาน่ะเพื่อสังวรนะว่าระวังไว้สิว่าเฮ็ดอีกไปสัญญากับหมู่ซื่อๆนี่แต่ไปสร้างอีกมันก็ตื้มกับอีกจักได้สั่นน่ะมันโมโหจักเรื่องก็เลยปล่อยไปตามภาษาเจ้าของเมื่อทำลงไปแล้วผลทั้งหลายแหละมันสะท้อนกลับมาสู่จิตใจของเขาหมดทั้งดีทั้งบ่ดีผู้เป็นบนมีแต่แน่แนวพระพุทธเจ้าเพิ่นก็แน่แนวให้ซะเป็นผู้ชี้ทางบอกทางเป็นมรรคเทศตัวง่ายๆเพิ่นว่าเป็นผู้แบ่งมรรคแบ่งผลแบ่งบุญแบ่งกุศลในคนนี้บอกให้เฮ็ดเอามันไม่เฮ็ดบ่ได้ก็เป็นบ่ได้ซะเป็นแบ่งกันได้คือสมบัติภายนอกคือเงินทองกันอีกแนวหนึ่งนี่แบ่งบ่ได้เป็นของเฉพาะตนสร้างแค่ได้จังซั่นคือจังอาหารคือจังของทางนอกที่เฮามาทางลิ้นมันบ่มาเข้มเฮาไปกินเกลือหลายๆมันก็เข้มล้นบ่มาขมก็เอาแนวขมมาใส่บ่มายาพิษยาเมาก็เอาแนวมันมากินก็มันก็เป็นไปแล้วแต่หากมานอนกอดกันไปก็บ่เป็นหยังได้เหล้าขวดได้บ่ได้ก็ตามมันบ่เมาเด้เมื่อเฮาลงมือดื่มมันจะค่อยเป็นนี่อันนี้ชั้นใดก็ดีการกระทำมันน่ะเพิ่นถือว่าเป็นเหตุอายุซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังมันก็บ่เป็นหยังถ้าเรื่องเหล่านี้
เป็นหน้าที่ของชาวพุทธทุกคนสำหรับผู้ที่ฝึกหัดอบรมเอาคิดเอาใจตัวเองต้องพิจารณาว่าคิดใจเขาเห็นจะได้มาสีหดตัวก็มาสู้ตัวเจ้าของเองอันนี้ก็เคยว่าหลายครั้งหลายหนมาแล้วล่ะอันนี้มาร่วมลงมาเมื่อมันดึงความรู้เขามารวบอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งในตัวเขาแล้วสิมีรักษาอาการจังไงอันนี้ก็ว่าให้ฟังอยู่แต่คันเขาพอเห็นเขาก็เสือแน่ว่าเสือแน่บางสันมาไม่ยังพอหนึ่งกินของสีเผ็ดมันเผ็ดเพราะแห้งแล้วคันพูดว่ากินกับว่าเผ็ดน้ำเลี้ยงไปซื้อเผ็ดมันเป็นยังไงก็ยังว่าอยู่เนี่ยอันนี้ชั้นใดคือกันถ้าหากเข้ารวมพลังความรู้ทั้งหลายแหละให้มาอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งมันก็รู้กว้างขวางใหญ่โตก็ยังแสงสว่างเนี่ยไฟดวงใหญ่เท่าไรก็สว่างไกลเท่านั้นอย่างพระอาทิตย์พระจันทร์นี่ก็สว่างไปเกือบทั่วโลกลักษณะความรู้คือกันเอาดึงความรู้คือใจตัวนี้เดียวร่วมพลังทั้งหลายมาอยู่ในจุดหนึ่งส่งไปทางตาถึงเป็นความรู้ทางตาเป็นวิญญาณทางตาในการมันหดเข้าไปยุ่ยใจวิญญาณทางหูก็มันดึงเข้ามายุ่ยใจไม่ให้รับรู้จมูกลิ้นกายในอาทั้งหกดึงเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันความรู้มันก็ใหญ่ขึ้นนักเขาก็กลายเป็นสมาธิตามภาษาคำว่าสมาธิคือคิดใจนักเนี่ยรู้อยู่ในจุดเดียวแค่นี้สิได้บ่เนี่ยแต่เพราะว่าเป็นสมาธิพับทำตั้มๆนี่ก็ยังดีเป็นคณะเดียวพับลงไปมันก็ผิดปกติในร่างกายเขาโอ้ไม่เป็นกี่ติวเลยถ้าเล่งเขาลงถึงขันกลางนี่เหนื่อยทุกขเวทนาต่างๆมันเจ็บมันปวดมันแน่นท้องแน่นไส้ง่วงเหงาหานอนของมันนี่หนีหมดนี่วันทำล่องพุบของร่างแตกนี่ก็มีแต่ความสดชื่นเบิกบานอยู่ในจิตใจหมดทั้งตัวเขาน่ะตัวก็เบากายก็เบาบ่กินข้าวยังมัดมือก็บ่หิวบ่นอนมัดมือมัดขึ้นก็บ่หิวมีแต่ความสดชื่นเบิกบานนิ่มนวลอยู่บอกถือบอกว่าถือคนน่ะบอกง่ายอยู่ถ้ามันเกิดขึ้นกับผู้ใดผู้นั้นจะคอยสิรู้จักเรื่องโอ้มันรสชาติมันเป็นสิเนี่ยมันจะคอยสิตัดสินเลยถ้าคิดใจอยู่ประจำก็ยิ่งสดชื่นเบิกบานแล้วเข้ามาเก็บหันเข้ามาปวดนี่เป็นนั่นเป็นนี่เมื่อนี่เป็นเรื่องเล็กไปมัดตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่นี่แต่ใจเราไปสมมติมาเก็บมองนั่นมาเก็บมองนี่มาเมื่อยมาล้ามาหิวหรือว่าเก็บท้องเก็บใส่ยังนี่แต่ใจนะมันออกไปอันดึงมันอยู่ในจุดเดียวแล้วมันไม่ไปว่าเพราะอะไรครับมันโม่จากสมมีแต่จัดจิตดวงเดียวนักเข่าร่างกายหมดทั้งก้อนนี่บ่มีหรอมีแต่จิตดวงเดียวโลกกุลีก็ว่าบ่มีเสียงอะไรก็ว่ามีมันไปรวมอยู่ในจุดเดียวกันเนี่ยนี่เพิ่นมาร่วมควบรู้มาอยู่ในจุดเดียวมันก็สามารถเทศได้หมดทุกคนเมื่อมันมาเป็นของเหลือวิสัยของจะนำเฮาจักศาสตร์จักครบมาแล้วได้อยู่ร่วมกันเรื่องของจิตแต่ครั้นี้ควบรู้เลยรู้อันไหนบ้างควบรู้หลายเพราะควบรู้ทั้งตาเนื้อเฮานี่มันเห็นหลายเกิดมาได้ใช้ก็ไม่จักสร้างบาปสร้างกรรมหน่อยหลายไปแล้วจักมาเกิดชาตินั้นชาตินี้ก็ไม่จักมัดนั่นขันร่วมความรู้เลยเห็นอยู่นี่เห็นความทุกข์ความยากความเป็นมาของตัวเองล้มลุกคลุกคลานตะเกียกตะกายมาจากภพใดชาติเลยมันกันทั้งว่ารู้เองมันก็ว่าเห็นชัดเลยอันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่ามันเพิ่นโกหกนี่ลองประพฤติปฏิบัติทดสอบลองมือดูแต่ว่าเห็นยังว่าจิตใจเฮาเนี่ยก็ดึงเข้ามาอยู่ในจุดเดียวได้ให้ออกไปก็ได้เขานอกออกในอะไรมัดอันนี้เฮาบ่แต่งเอาเองมีแต่ปล่อยออกนอกท่าเดียวมาให้เขามาอยู่นำเจ้าของนอนหลับก็ยังฝันเลยแต่พึ่งอยู่บ่ได้อยู่นำเจ้าของเข้านี่เพิ่นว่าปล่อยคิดใจมันก็สร้างบาปสร้างกรรมได้ง่ายแล้วท่านอันเฮาบ่รู้นำอันนี้เรื่องธรรมะต่างๆมันก็เกิดขึ้นเรื่อยแหละแต่หากคิดใจอยู่จังหวะ
หรือว่าสมาธิขันต่ำขันกลางขันสูงก็เกิดขึ้นหรือว่าฌานว่าญาณก็เกิดขึ้นความรู้พิเศษทั้งหลายแหละก็เกิดขึ้นนี่มัดเมื่อไรเกิดแล้วมันเห็นนี่แหละเกิดอยู่ในตัวเจ้าของนั่นแหละผมไม่วันอื่นหรือว่ามากกว่าผลนี่ยังว่ามันเกิดขึ้นหันหลังว่าเฮาเห็นน้นทางมันสิแก้สิไขเลยท่านคนตาบอดสมมติจะแก้ยังไงนี่ธรรมะของพระพุทธองค์เลยเพิ่นสอนเพื่อให้รู้แจ้งแท่งตลอดด้วยจริงกันนี้สอนไว้หลักการของเพิ่นครบครันบริบูรณ์หมดเพิ่นไปสู้ปณิพานแล้วเพิ่นก็บ่ได้เอาไปนำจักอักขระจักตัวนี้มอบไปกับชาวโลกหมดมันบ่มอบมันก็มีอยู่แล้วเพราะมาสอนตามหลักธรรมชาติอยู่ในตัวไผตัวมันมีวัตธรรมะคันไปเฮาไปจดไปจำไปเฮียนตามหลักปริยัติเพิ่นเฮียนได้อยู่หลักการวิธีการแต่ว่าบ่ได้ลงมือเฮ็ดมือทำมันก็เกิดขึ้นบ่ได้แหละสิเอาจำเอาซื่อๆบ่ว่าแต่ของทางในของทางนอกเฮาคือกันบ่ได้ก็ชื่อได้จะซื้อเงินซื้อทองซึ่งวิ่งเต้นหากันอยู่ทุกวันนั่น100 ล้านพันล้านแสนล้านเท่าไรล้านก็มีว่าได้หมดแต่ละมันอย่างนี้เท่าเฮามีเนี่ยมันบ่ได้ไปหรอกลักษณะธรรมะคือกันเว้าได้หลายอยู่แต่ว่าเฮาประพฤติปฏิบัติบ่ได้บ่เห็นแต่สัมมาบ่ได้ซื่อๆได้อยู่มันบ่เกิดขึ้นเสียมันลอยมาโลดบ่ได้เสียเทวดามันนิมิตให้ก็บ่ได้เกิดจากเหตุเพิ่นว่ามีเหตุจังก็สิมีผลเหตุน้อยผลน้อยเหตุก็ปานกลางผลปานกลางเหตุพิเศษผลพิเศษเหตุก็คือการกระทำถ้าว่ามีการกระทำบ่มีการปฏิบัติอยู่ซื่อๆให้มาได้โดยแล้วแต่หลายส่วนมัดเท่าไรกับเท่าไรกันก็ทำเข้ากันของทุกอย่างมันต้องเกิดจากการกระทำทั้งนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมฟังไปแล้วก็ไปทดสอบไปประพฤติปฏิบัติลองมึงเมื่อวานฟังเทศน์กับบุญคือคนโบราณนี่ฟังแล้วเอาไปพิจารณาบางก็ลองไปทดสอบตัวเจ้าของเองสินั่งให้คิดสงบมันเป็นมันจะมาสงบให้รู้จักหาวิธีการแก้ไขนั่งให้จิตเป็นสมาธิมันมาเป็นสมาธิเป็นเพราะเหตุใดหาวิธีแก้ไขมันถ้านั่งชั่วโมงหนึ่งมันมาสงบลองนั่งไปอีกชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงลองมือดูมันเป็นยังไงมันก็ว่าสงบอีกนั่งต่อไปอีกมาลุ่นนั่งทวีคูณกันไปหมดนั่งชั่วโมงหนึ่งเมื่อไรนั่ง2 ชั่วโมงนั่ง2 ชั่วโมงเมื่อไรนั่งมัน4 ชั่วโมงกันไปหมดไม่ได้มันจะไปใส่ห้องใจไปอยู่ลำห้องมันออกมาเก็บมาปวดมาเมื่อยมาล้ามันก็ออกไปจากตัวเฮานี่ขันเฮาบ่ยึดบ่หมายมันเฮาก็อยู่กับความเฮาบริกรรมนึกพุทโธก็อยู่กับพุทโธกำหนดลมหายใจเข้าออกก็อยู่กับลมนี่ข่อยสิว่าไปไสนี่ว่าข่อยสิอยู่นี่เจ้าสิไปก็ตามข่อยบ่ไปกำหนดไปอยู่นี่แง่มันเข้าแง่มันเข้านะเขามันก็อยู่เท่านั้นแหละอันสิปล่อยตามอารมณ์มันก็ไปตามเรื่องมันให้อารมณ์มันเต็มโลกเต็มแผ่นดินอันที่ตั้งใจฝึกหัดดัดแปลงกันมันได้ทั้งนั้นล่ะแต่คนเห็ดเพราะเป็นพิธีเห็ดเพราะเหตุนี่ถือว่าเป็นของสำคัญแต่ความจริงมันเป็นของสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของเราการปฏิบัติธรรมของสร้างกำลังของจิตใจเลยพวกเขาจะว่าฝึกหัดซึ่งเป็นกรรมมาก่อนพวกเป็นมาไหวบอดหนวกเสียชีวิตพิษมนุษย์ตัวหนึ่งเรื่องว่าเสือกรรมทั้งนั้นแหละคือการกระทำก็เลยปล่อยไปตามเรื่องก็เห็นกันอยู่หมดในโลกกันผู้ปฏิบัติดีก็เห็นอยู่นั่นแหละทางโลกผู้ปฏิบัติธรรมก็ยังครูบาอาจารย์ผู้พ้นจากชาวนั้นมันก็รู้อยู่นั่นแต่เฮาไปยังแค่มาหูกันแต่ว่าอยากรู้แล้วพ้นได้หรือเปล่าโอ้แต่แนวมันมีสาระประโยชน์นะแนวมันจะเป็นบาปเป็นกรรมทับถมเจ้าของทั้งเล่นทั้งมวลนี่เก่งทั้งคุยนี่ก็เก่งเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องหน้าเรื่องหลังเรื่องอดีตอนาคตนี่ย่ายนั่นนี่ย่ายนี่ไปตามเรื่องไม่ได้ประโยชน์จังเลยไม่ได้ทำลายสติเจ้าของกันแนวนั้นมันเก่งไปนังแต่แนวสิฝึกหัดสติให้แก้กล้าเนี่ยบ่ย่อมเป็นมันบ่มักใจบ่มักก็เห็นน้ำใจไปเลยใจตัวนี้มันกับกิเลสมันเป็นอันเดียวกันแหละมันจะดึงไปในด้านฝ่ายต่ำเลยไปพูดบอกกับบ่เสือไม่ใช่เจ้าของปล่อยไปตามเรื่องของเจ้าของเลยอันนี้ธรรมะของพระเจ้าเป็นธรรมะสิฝึกหัดสิท
เอากันจริงจังยังใครได้จะพ้นยังไงเขาอยู่ในผู้ในป่าในเขาหันเพื่อจะให้ทนทุกข์ทรมานจังหน่อยถ้ามีความสุขก็แล้วมันก็นอนเฉยเยอะซะแล้วบวชมาเพื่อให้แค่เครื่องอัตบริขารแล้วก็บอกเขาป้าเขาดงไปทำไปเขาไม่อยากให้นะให้นั่งให้นอนสะดวกสบายอยากให้พี่น้าบางเรื่องเขากินอันนั้นมันเป็นมันถือใจอย่างของก็ว่าไปซะลองแรงๆไปถึงกำลังคนนั่นมันเลยน้ำใจเมื่อวันพฤหัสนี่มันปล่อยไปตามเรื่องของเขานักเขาก็ยิงกำเริบเสพสารไม่ละเช่นที่สิรนละอำนาจฝ่ายจำอำนาจของกิเลสเลยเป็นสะสมของกิเลสเขาเลยเมื่อว่าพระวะจันโยมเมื่อว่าพระเจ้าพระสงฆ์แห้งหยาแห้งหนาเขาแห้งมืดแห้งดำเขาแห้งมืดแห้งบอดเขาหูกับบอดตากับบอดเขาหูได้ยินอยู่จะได้ยินแต่ของทางนอกของทางในบ่ได้ยินแต่ว่าตาก็เห็นแต่ทางนอกทางในก็บ่เห็นก็เดี๋ยวยังหูหนวกตาบอดจุกให้กันเขาสิว่าอยากเป็นคนตาแก่งยังไงบ่ถ้าข้าวหนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังสิดีซะไม่ได้ปล่อยให้บอดอยู่เรื่อยไปอายุสักไสไลบางคนอันนี้ก็เมื่อนี้ก็ได้เข้าหลวงปู่วัดดีคนโทรมาเข้าจะอยู่ในโคราชรถกำลังแล่นอันนั้นก็ว่าจะป่วยหนักเกินเลยจมลุกจมนางไม่ได้แล้วแต่ของก็ถามไปจังไหนแล้วว่าถามว่าจะลงไปพุ่นบ่มันยังระยะนี้ยังบ่ทันมีเวลาอยู่ว่าท่านบ่ไปก็ได้ก็เลยบอกเลขโทรศัพท์ไปถามเข้าก็ได้ดอกเลยผู้ว่าดีเป็นคนบอกเองต่อมาก็เลยให้ลูกสาวมาบอกแต่ว่านอนอยู่กับที่หั่นน่ะเลยจมลุกจมนั่งอยู่นี่ก็เคยมาบวชอยู่นำนี่8-9 ปีบ่ได้นี่เลยนี่ป่วยไปอยู่กรุงเทพอายุ80กว่าแน่นี่มั้งมันก็แต่ก่อนก็คนกรุงเทพพุ่นน่ะแต่มาเป็นนายด่านสุรากากรอยู่นครพนมเรียนจบ8แล้วต่อมาก็เลยมาเป็นนายกเทศมนตรีอย่างนี้มีลูกมีเต้าก็เลยมีศรัทธามาบวชเป็นเรื่องทั้งโลกเฮ็ดไปแล้วมันก็ได้ซ้ำนั่นแหละไม่ว่าคนควรในด้านธรรมะอย่างนี้มาเสียเอาตัวเจ้าของนี่แหละก็เป็นสมบัติของตัวเองผู้ใดก็จะไปกันหมดที่ผู้ว่าอยู่นี่ก็จะไปเมื่อไหร่นี่ก็ผู้ใดสิลงมือเฮ็ดเพื่อทำกับบอกหลักการวิธีการมาแล้วก็นำไปปฏิบัติเอาได้ประโยชน์ก็ได้ประโยชน์ของเขาไม่ได้กับผู้อื่นหรอกนี่แหละแนะนำมากเพราะเป็นแนวทางเอาละปัน